ต้องจอดไม่มีลมด้วยอุ้ยหนาไปหน่อยวายกนายกวายกนายกต้องเอาไว้ขึ้นใจต้องเอาไว้สุดยอดนั่นไม่เล่าคันเร่งค้างอีกแล้วโอ้หายไม่ทันเลยนี่ไปเก็บกดมาจากไหนเนี่ยโอ้ป้ายเหลือไว้นะป้ายเอาเหลือไว้นะเครื่องดับไงท้องอ่ะน้ำมันลงไหมเฮ้ยบอกมันไม่ได้ดับเลยโอ้โหผ่านพ้นไปได้ดีครับผมดูน้ำมันมันเยอะจัดผ่านน้ำไปแล้วรอบสอง เนี่ยหนาหน่อยนะ โอ้โหนี่หนาแล้วเนี่ยเร็วแรงทะลุมิติจริงคันนี้ได้อยู่พี่แมวหนาหน่อยกำลังดีพี่อากาศมันร้อนเพราะ3 รอบแบบเครื่องมันน่าจะฮีทอ่ะโอ้โหลมมา โอ้กล้องยังจับไม่ทันเลย
อ่ะ อืม ถ้าร้อนอ่ะเครื่องมันห่วงไปอ่ะแล้วเรามันจ่ายคันเร่งค้างเลย ต้องจอด